สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อแซกวันนี้ผมจะสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับความรู้สึก10คำครับ เราจะฝึก3ประโยคแล้วก็ทำแบบทดสอบ5ข้อด้วยครับ มาเริ่มกันเลยhappy แปลว่ามีความสุขsad แปลว่าเศร้าtired เหนื่อยhungry หิวthirsty กระหายน้ำ thirsty hot โอ้ร้อนcold หนาว cold sick boy sick bored เบื่อ bored scared กลัวมาฝึกแต่งประโยคกันเถอะI am very hungry I am very hungry พูดตามผมนะครับดีมากดีมากI am happy I am happy พูดตามผมนะครับดีมากเก่งมากโอเคI feel tired today I feel tired today พูดตามผมนะครับเก่งมากเก่งมาก Quiz time มาลองความจำกันนะครับ3 2 1ไปเลยร้อน hot hot เศร้า sad sad หิวหิว hungry เบื่อbored bored ป่วยป่วย sick sick ง่ายมากง่ายมากไหม happy sad tired hungry thirsty hot cold sick bored scared ทำได้ดีมากครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับชอบแบบทดสอบไหมครับคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วเจอกันครับอย่าหยุดเรียนรู้นะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ